สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food ใบชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กพวงมาลัยค่ะพร้อมสูตรบัตเตอร์ครีมทนร้อนใครอยากฝึกทำเค้กพวงมาลัยให้คุณพ่อคุณแม่ลองดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้ค่ะก่อนจะไปตกแต่งเค้กพวงมาลัยเรามาทำบัตเตอร์ครีมก่อนค่ะใช้เป็นบัตเตอร์ครีมสูตรทนร้อนเป็นสูตรน้ำเชื่อมค่ะขั้นตอนแรกเราก็ทำน้ำเชื่อมก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปตามด้วยน้ำเปล่าและนมข้นจืดจากนั้นเปิดไฟปานกลางคนให้เข้ากันจนกระทั่งน้ำตาลทรายและเกลือละลายค่ะเมื่อน้ำตาลทรายและเกลือละลายแล้วเราก็ต้มต่อไปด้วยไฟปานกลางและคนเป็นระยะค่ะเมื่อน้ำเชื่อมเดือดแล้วเราก็ปิดเตาค่ะจากนั้นเราจะนำน้ำเชื่อมไปกรองค่ะนำน้ำเชื่อมไปกรองผ่านกระชอนจากนั้นก็นำน้ำเชื่อมไปพักไว้ให้เย็นค่ะวิธีการที่จะพักไว้ให้เย็นเร็วขึ้นก็คือให้เรานำไปแช่ในน้ำอุณหภูมิปกติค่ะระหว่างนี้เราก็ไปตีเนยกันเลยค่ะใส่เนยรสจืดลงไปตามด้วยเนยขาวเนยที่ใช้จะเป็นเนยที่มีความเย็นเป็นเนยที่มีความอ่อนตัวไม่แข็งโป๊กค่ะจากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วไล่จากระดับความเร็วต่ำไปจนถึงความเร็วสูงตีประมาณ1 นาทีจากนั้นจะหยุดเครื่องค่ะแล้วก็ปาดโถปาดให้ถึงก้นโถนะคะจากนั้นก็ตีต่อค่ะเปิดสปีดความเร็วไล่จากระดับความเร็วต่ำไปจนถึงความเร็วสูงตีเนยจนกระทั่งเนยขึ้นฟูมีลักษณะเบาและมีสีขาวหรือสีครีมอ่อนค่ะพอฟูได้ขนาดนี้แล้วก็หยุดเครื่องค่ะจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 7-8 นาทีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเครื่องที่ใช้ด้วยนะคะจากนั้นก็ปาดโถค่ะต่อไปเราจะใส่น้ำเชื่อมค่ะเปิดสปีดความเร็วกลางทยอยใส่น้ำเชื่อมลงไปเป็นสายจนกระทั่งน้ำเชื่อมหมดน้ำเชื่อมที่ใส่ลงไปจะต้องเย็นสนิทแล้วนะคะเมื่อใส่น้ำเชื่อมจนหมดแล้วต่อไปก็ให้เราใส่กลิ่นวานิลาค่ะจากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วปานกลางเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีประมาณ2 นาทีค่ะเมื่อครบเวลาก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะบัตเตอร์ครีมที่ได้ก็จะมีความหอมแล้วก็สามารถทนความร้อนค่ะสามารถอยู่ในอุณหภูมิปกติได้นานถ้าใช้ไม่หมดก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ค่ะจากนั้นเราก็นำบัตเตอร์ครีมมาผสมสีโดยแจ็คจะใช้ทั้งหมดเป็นสีฟ้าสีเขียวและสีชมพูอ่อนสามารถใช้ได้ทั้งสีเจลและสีน้ำค่ะนำบัตเตอร์ครีมสีฟ้ามาปาดให้ทั่วบนเค้กค่ะเค้กที่นำมาตกแต่งเป็นเค้กสปันรสวานิลาขนาด2 ปอนด์สูตรและวิธีทำจะแปะลิงก์อยู่ท้ายคลิปนะคะปาดเค้กให้เรียบค่ะดูตามคลิปเลยนะคะอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ก็จะมีสปาตูล่าที่ปาดเค้กและแป้นหมุนค่ะเค้กพวงมาลัยก้อนนี้จะไม่ได้สไลด์นะคะถ้าเพื่อนๆอยากให้มีไส้ข้างในก็สไลด์ให้เป็นเลเยอร์ 2-3 เลเยอร์ได้ค่ะถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดใช้ที่ปาดเค้กแบบนี้ก็สามารถใช้แบบที่เป็นไพ่ได้ค่ะปาดเค้กจนเรียบแล้วเราก็บีบครีมเพื่อเป็นแนวไว้ก่อนแบบนี้ค่ะนำครีมไปใส่ถุงบีบแล้วก็ตัดปลายให้กว้างให้ใหญ่สักหน่อยนะคะแล้วก็บีบเป็นวงกลมทำตามคลิปเลยค่ะต่อไปเราจะเริ่มบีบลายดอกพุธก่อนค่ะโดยใช้หัวบีบเบอร์ 7ใช้หัวบีบเบอร์ 7เพื่อทำเป็นลายดอกพุธค่ะดูตามคลิปเลยนะคะถ้าไม่มีหัวบีบเบอร์ 7ก็อาจจะใช้หัวบีบที่มีลักษณะคล้ายกันหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือนำบัตเตอร์ครีมมาใส่ถุงแล้วก็ตัดปลายถุงเล็กน้อยอย่าให้กว้างมากค่ะต่อไปเรามาบีบลายกลีบกุหลาบค่ะใช้หัวบีบเบอร์ 102ค่ะบีบเป็นกลีบแบบนี้นะคะค่อยๆบีบค่ะทำไม่ยากนะคะบีบจากชั้นล่างขึ้นมาชั้นบนนะคะทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้ายค่ะส่วนตรงกลางด้านบนเราจะบีบทีหลังค่ะบีบด้านข้างทั้งข้างซ้ายและข้างขวาอย่างละ2 แถวแล้วเราก็เริ่มบีบตรงกลางเลยค่ะ
บีบตรงกลางเพิ่มอีก2แถวนะคะบัตเตอร์ครีมสูตรนี้เป็นสูตรทนร้อนค่ะสามารถอยู่ในอุณหภูมิแบบปกติได้สามารถอยู่นอกตู้เย็นได้ผสมสีได้ใช้ได้ทั้งสีเจลสีน้ำและสีแบบผงนะคะถ้าใครฝึกทำก็แนะนำให้ใช้บัตเตอร์ครีมแบบนี้ค่ะครีมจะได้ไม่ละลายง่ายลายที่เราบีบออกมาก็สวยคมด้วยค่ะต่อไปก็มาบีบลายตรงสายคล้องกับพวงมาลัยที่จะเชื่อมต่อกับอุบะค่ะโดยบีบกลีบกุหลาบ2ฝั่งทั้งซ้ายและขวาฝั่งละ2แถวนะคะต่อไปเราก็มาทำลายอุบะค่ะโดยใช้หัวบีบ 2D บีบให้เป็นลักษณะของลายดอกรักค่ะโดยแจ็คจะบีบทั้งหมด5เส้นค่ะดูวิธีบีบตามคลิปเลยค่ะถ้าไม่มี 2D ก็ใช้หัวบีบที่มีลักษณะคล้ายกันได้ค่ะจากนั้นก็บีบลายตรงปลายอุบะค่ะโดยบีบเป็นกลีบกุหลาบชั้นล่าง3กลีบชั้นบน2กลีบค่ะทำ2ชั้นนะคะจนครบทั้ง5สายเลยค่ะจากนั้นตกแต่งเพิ่มเติมด้วยครีมสีเขียวใช้หัวบีบเบอร์17ค่ะตกแต่งให้เป็นลักษณะขั้วของลายดอกรักค่ะเสร็จแล้วเก็บรายละเอียดด้านข้างด้วยหัวบีบเบอร์7ค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับเค้กพวงมาลัยขนาด2ปอนด์ของเราทำไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆลองทำดูค่ะวันแม่ที่จะถึงนี้เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ค่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ